สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเวลโปรกันนะครับเวล LC 200ซึ่งก็เป็นเครื่องรุ่นใหญ่หน่อยนะครับก็ลักษณะเครื่องสะอาดมากนะครับสะอาดมากเลยนะตอนนี้อาการของเครื่องก็คือไฟไม่ออกหน้าเครื่องนะครับก็ตอนที่ผมไปรับเองเนี่ยผมก็ลองเช็คดูแล้วนะครับก็ไม่มีไฟออกหน้าเครื่องแต่ว่าเจ้าไฟ LED เขียวๆตัวนี้ติดนะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราดูอาการก่อนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์อาการเสียกันนะครับว่าสาเหตุจากจุดไหนยังไงนะครับก็เดี๋ยววัดแรงดันตรงหน้าเครื่องก่อนนะครับตอนนี้ผมต่อไฟตรงเข้ามาเลยนะครับแล้วก็เราจะลองวัดหน้าเครื่องดูว่าเป็นยังไงนะครับลองดูนะ3 2 1เปิดนะครับเปิดมีแรงดันออกนะ52โวลต์นะครับตอนแรกบอกว่าไม่มีนะตอนที่ผมไปวัดก็ไม่มีหน้าเครื่องนะครับไฟหน้าเครื่องไม่ออกนะเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เดี๋ยวเราคงต้องลองโอเคยังไม่ต้องลองอะไรเลยแล้วไฟหน้าเครื่องก็หายไปดื้อๆเลยนะครับอย่างนี้เลยนะหายไปดื้อๆเลยนะแต่ว่าไฟ power ยังติดนะครับอาการนี้ถ้าทุกคนดูคลิปมานานแล้วเนี่ยน่าจะพออนุมานได้ว่าหรือว่าพอจะรู้ได้ว่าน่าจะเสียจากชุดไหนนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้อันนี้เพิ่งเห็นเลยนะเปิดมาปั๊บนี่สักพักหนึ่งแล้วดับไปนะครับดับคือชุด power ไม่ทำงานชุดอะไรไม่ทำงานเลยนะครับแล้วก็มีแต่ไฟสีเขียวติดนะครับไฟสีเขียวติดเรามาดูก่อนนะเรามาดูที่เครื่องด้านบนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอปิดก่อนแล้วกันนะครับคราวนี้ก่อนที่เราจะซ่อมนะครับก่อนที่เราจะซ่อมนะเราก็มาดูหลักการทำงานแล้วก็ส่วนต่างๆของตัวเครื่องกันก่อนนะครับอาการแบบนี้ก็คือชุดไหนจะเสียหลายคนก็รู้แล้วแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันก่อนนะครับเรามาดูกันก่อนนะเครื่องนี้เป็นเครื่องลักษณะ3บอร์ดนะครับเครื่องลักษณะ3บอร์ดก็จะมีเครื่องที่มีซิงเกิลบอร์ดหรือว่าเป็นแบบบอร์ดแยกอย่างนี้เขาเรียกว่าบอร์ดแยกนะครับลักษณะ3บอร์ดนะคนที่ดูประจำต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าก็ทำคลิปสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวจะพาซ่อมเลยก็คนใหม่ก็ต้องไปค้นดูตัวเดิมๆอีกนะครับคราวนี้เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ก็จะเป็นลักษณะเครื่องบอร์ดแยกหรือว่าเป็นลักษณะเครื่อง3บอร์ดนะครับซึ่งก็จะมีราคาค่อนข้างจะสูงแล้วก็คุณภาพประสิทธิภาพก็จะดีกว่าเครื่องที่เป็นลักษณะบอร์ดเดี่ยวบอร์ดรวมมานะครับบอร์ดล่างสุดก็จะเป็นบอร์ด power นะครับหรือว่าบอร์ดจ่ายไฟถ้าเราจะเรียกกันตามศัพท์หรือตามศัพท์ช่างเราเนี่ยผมชอบเรียกแต่คนอื่นไม่แน่ใจจะเรียกยังไงผมจะเรียกชุดนี้ว่าชุดไฟ300นะครับชุด300นะชุดนี้จะรับไฟ220โวลต์เข้ามานะครับแล้วก็จะทำการแปลงหรือว่าเรียงกระแสด้วยไดโอดบิดนะครับ2ตัวซึ่งไดโอดบิดก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยใช้สายสีแดงสีเหลืองตรงนี้นะครับตรงนี้รับไฟ220โวลต์จาก220โวลต์เขาก็จะเรียงกระแสนะครับเรียงกระแสให้เป็นไฟกระแสตรงประมาณสัก310โวลต์320โวลต์โดยประมาณนี้ครับแล้วก็มาเก็บประจุที่คาปาซิเตอร์จากนั้นครับเขาก็จะส่งแรงดันไฟ300โวลต์เนี่ยวิ่งขึ้นตามสายนี้นะครับสายนี้วิ่งขึ้นมาเสร็จเนี่ยเขาก็จะจ่ายให้กับชุด power หรือว่าชุด converter หรือชุด inverter ก็แล้วแต่จะเรียกกันแต่ผมเรียกง่ายว่าเป็นชุด power นะครับชุดขยายกำลังชุดนี้เราเรียกภาษาง่ายกันนะครับชุดนี้จะรับแรงดันไฟ300เข้ามาด้านนี้แหละครับรับแรงดันไฟ300เข้ามาจากนั้นก็จะทำการswitching นะครับหรือว่าทำงานนั่นแหละเราเรียกว่าทำงานก็ได้ทำงานเสร็จเนี่ยเขาจะส่งแรงดันไฟกระแสตรงเนี่ยผ่านคาปาซิเตอร์นี้ออกมาพอผ่านออกมาเสร็จก็จะเหมือนกับเป็นแรงดันไฟกระแสสลับแต่จริงๆเขาเอาไฟกระแสตรงมาสับหรือว่ามาสวิตชิ่งนะครับก็เลยจะกลายเป็นไฟกระแสสลับโดยปริยายไปนะครับแต่จริงๆเอาไฟกระแสตรงนะมาสวิตชิ่งกันนะครับสวิตด้วยเจ้าตัวมอสเฟตที่เป็นทรานซิสที่เป็นสวิตนะครับเขาทำหน้าที่สวิตนะครับสลับไปสลับมาออนออฟให้ทำงานนะครับเขาก็ตัดแรงดันไฟกระแสตรงเนี่ยตัดไปตัดมาก็จะกลายเป็นสวิตไปสวิตมาก็จะกลายเหมือนเป็นไฟกระแสสลับนะครับเขาก็เอาสัญญาณที่เป็นแรงดันความถี่สูงตรงเนี้ยนะครับผ่านคาปาซิเตอร์3ตัวนี้แล้วก็ลงไปที่หม้อแปลงครับก็จะกลายเป็นไฟกระแสสลับแล้วก็ว่าได้เป็นสัญญาณไฟกระแสสลับนะครับหรือว่าใครจะเข้าใจง่ายๆว่าเขาเอาไฟ300โวลต์นี่มาสวิตเสร็จก็จะกลายเป็นไฟกระแสสลับลงไปที่สายดำสายแดงตรงนี้นะครับ
ไอ้ดำไอ้แดงตรงนี้ก็จะลงไปที่หม้อแปลงที่อยู่ในแผ่นระบายความร้อนตรงนี้นะครับหม้อแปลงด้านในตรงนี้นะครับเจ้าหม้อแปลงเนี่ยเมื่อได้รับแรงดันไฟกระแสสลับแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการลดระดับแรงดันลงมาตรงนี้มา300 โวลต์ออกจากตรงนี้อาจจะเหลือสัก150 โวลต์อาจจะครึ่งหนึ่งโดยประมาณนะครับจากนั้นก็จะเข้าหม้อแปลงก็จะลดระดับแรงดันลงไปนะครับให้เหลือเท่าไหร่ให้เหลือออกไปที่หน้าตู้ที่เราวัดเมื่อกี้ประมาณ50 โวลต์60 โวลต์นะครับแต่เขายังเป็นไฟกระแสสลับเข้ามาเพราะฉะนั้นเวลาออกเนี่ยออกเป็นกระแสตรงก็เลยต้องผ่านไดโอดเนี่ยไอตัวดำๆตัวนี้ครับ8ตัวอยู่ด้านนู้นด้วยนะครับก็ประมาณ2 4 6 8 10 12ประมาณ12ตัวไหมนะครับออกเป็นไฟกระแสตรงนะครับแรงดันประมาณสัก5-60 โวลต์ตามที่เราวัดนะครับแต่กระแสสูงครับคราวนี้ออกผ่านไอ้ขั้วเนี่ย2ขั้วเนี่ยของ2ขั้วที่ผมวัดนะก็ไปทำการเชื่อมนะครับเชื่อมเสร็จก็จะมีป้อนกลับมาบอกว่าไฟที่เชื่อมนี่เป็นยังไงบ้างจะแรงหรือจะเบานะครับเชื่อมเสร็จก็จะป้อนกลับมาที่แผงนี้ประมาณนี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะถูกควบคุมด้วยชุดเดียวก็คือชุดคอนโทรลอยู่ตรงนี้นะครับชุดนี้ชุด PWM ตรงนี้นะครับหรือว่าผมชอบเรียกว่าแผงตั้งหรือว่าเจ้าตัวคอนโทรลบอร์ดก็ได้นะครับเคยถามเพื่อนๆที่เมืองนอกกันเขาบอกว่าเป็นคอนโทรลบอร์ดตัวนี้จะทำหน้าที่ผลิตสัญญาณพันนะครับหรือว่า PWM ผลิตมานะครับมาควบคุมเจ้าตัวมอสเฟตชุดนี้ให้ทำงานตามคำสั่งตามจังหวะเวลาของเขานะครับเพราะฉะนั้นแผงนี้จะเป็นหัวใจหลักนะครับเป็นหัวใจหลักว่าทำงานได้หรือไม่ได้เนี่ยจะอยู่ที่แผงนี้แต่ตอนนี้ถามว่าแผงนี้เสียไหมไม่ได้เสียนะครับถามว่าอันนี้เสียไหมไม่ได้เสียเพราะเปิดครั้งแรกเขามีแรงดันออกมาแล้วเรียบร้อยครับแรงดันออกมาส่งออกไปที่หน้าตู้สักพักหนึ่งตัดดับหายไปเลยนะครับแต่ไฟเขียวยังติดนะครับไฟเขียวยังติดแต่สัญญาณนี้หายนะครับวัดหน้าตู้ไม่ได้วัดการที่วัดหน้าตู้ไม่ได้นี่จะมีอยู่2ส่วนหลักๆก็คือเจ้าตัวนี้ไม่ทำงานครับเจ้าตัวนี้ไม่ทำงานหรือถ้าเป็นลักษณะนี้ไฟไม่มานะครับเราลองเช็คดูครับตัวนี้เราเช็คได้ง่ายๆเปิดเลยนะผมก็จะเปิดต่อตรงนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้วทำงานได้นะครับทำงานได้นะดูที่มิเตอร์นะครับดูที่มิเตอร์นะมีแรงดันขึ้นนะครับเปิดปั๊บมีแรงดันขึ้นแล้ว52-53 โวลต์สักพักหนึ่งก็หายนะครับสักพักหนึ่งก็หายนะเนี่ยหายไปนะครับหายไปละหายเกลี้ยงเลยเราจะรู้ได้ไงว่าชุดแผงตั้งนี้มีสามารถทำงานได้หรือไม่ได้เราวัดเทียบกล่าวครับเราแตะไปที่หลังแผงตั้งครับแตะไปที่หลังแผงตั้งนะแผงตั้งต้องได้ประมาณ12-13-14 โวลต์ถ้าได้เท่านี้ถือว่าทำงานได้นี่ครับ13 โวลต์นะ14 โวลต์ก็ได้ถ้าแตะตรงนี้แล้วทำงานได้ครับตอนนี้แผงตั้งปกติครับทำงานได้ปกติทุกอย่างแผงตั้งไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับตัวที่มีปัญหาก็คือชุดไฟ300ตรงนี้ครับไม่มีไฟ300เข้ามาในระบบ power ตรงนี้หรือว่าระบบสวิตชิ่งตรงนี้เขาก็สวิตช์ไฟออกไปไม่ได้ครับตรงนี้มีคำสั่งมาแล้วอันนี้คือคำสั่งนะมาจากแผงตั้งนี่สั่งแล้วสั่งให้ตัวนี้ทำงานแล้วแต่ตัวนี้ไม่มีแรงดันครับไม่มีกระแสไม่มีแรงดันป้อนเข้ามาเขาก็ทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มาจากไหนตัวนี้มาจากไฟ300ครับ300มาจากไหนครับ300มาจากบอร์ดข้างล่างเจ้าบอร์ดข้างล่างมีปัญหาลองดูครับคราวนี้เราลองวัดแรงดันดูว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับตรงนี้เป็นยังไงนะโอเคครับได้เข็มมิเตอร์จำเป็นแล้วนะใช้ไอ้เหล็กตัวนี้จิ้มลงไปนะครับคราวนี้ผมจะเปิดนะเปิดปั๊บแล้วไฟ300จะเป็นยังไงลองดูครับ3 2 1เปิดปั๊บตอนนี้มีไฟ200กว่าโวลต์นะครับแล้วก็เริ่มตกลงไปเรื่อยๆนะตกเนี่ยครับเนี่ยปัญหาเกิดจากตรงนี้ไฟ300ไม่มีครับหายเกลี้ยงเลยครับแต่หน้าตู้ทำงานได้นะครับหน้าตู้ทำงานได้นะเนี่ยมี LED ติดปกติทุกอย่างนะครับแล้วแรงดันหายไหมดูแรงดันตรงนี้นะครับดูแรงดันตรงนี้นะแรงดันหายไหมเนี่ยแรงดันมาเท่าเดิมครับ12-13 โวลต์นะมาเท่าเดิมแต่ไฟ300หายไฟ300ไม่มาครับเนี่ยไฟ300ไม่มานะเนี่ยหายเป็นศูนย์ไปเลยโอเคท่านผู้ชมหลายๆท่านนี่ศึกษามามากแล้วนะครับก็จะเป็นอาการเปิดสักพักแล้วดับแล้วหายนะครับก็จะเป็นชุดไฟ300เพราะฉะนั้นแล้วทำไมแผงตั้งยังทำงานได้คราวนี้ทำไมแผงตั้งยังทำงานได้เราก็ต้องเข้าใจว่าชุดไฟ300เนี่ยเขาส่งขึ้นมาด้านบนนี้เขาไม่ได้ส่งไปไหนอีกครับเพราะฉะนั้นไฟที่มาจากชุดนี้นะครับไฟที่มาเลี้ยงแผงตั้งนี้มาจากชุดอื่นเขาจะมาจากชุดนี้
เนี่ยมาจากชุดนี้นะครับแผงตั้งมาจากชุดนี้นะชุดนี้จะส่งไฟ24ขึ้นมาด้านบนครับมาด้านบนก็คือมาเส้นนี้มาเส้นนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงแผงตั้งแล้วก็ไปเปิดให้รีเลย์ทำงานครับรีเลย์ด้านนี้ทำงานนะปัญหาตอนนี้หลักๆอยู่ที่รีเลย์2ตัวนี้อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งไม่ทำงานครับแล้วผมรู้ได้ไง1เราต้องฟังเสียงรีเลย์ครับ2เราต้องดูชุดไฟ24ว่าชุดไฟ24ทำงานได้ไหมตอนนี้ไฟ24มีแล้วนะครับมีแล้วนะมีแล้ว 100% เพราะว่าแผงตั้งทำงานได้แล้วก็มีแรงดันออกพอออกสักพักหนึ่งตัดดับนะครับแล้วตอนเปิดได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานติ๊กหนึ่งแต่รีเลย์มี2ตัวครับเพราะฉะนั้นเราต้องถอดเจ้าแผงนี้ออกมาตรวจสอบครับว่ารีเลย์ตัวไหนไม่ทำงานครับโอเคเดี๋ยวผมจะถอดออกมานะมาต่อกันนิดนึงนะครับก่อนที่ผมจะถอดเจ้าตัวบอร์ดปัญหาของเราออกมานะครับตรงนี้นะตรงนี้คือจุดแดงๆจุดแดงๆตรงนี้นะครับจะเป็นไฟลายแล้วก็นิวตันเข้ามานะครับตรงไหนเป็นลายตรงไหนเป็นนิวตันเราก็สมมุติเอานะครับก็เป็นไฟ220โวลต์เข้าจุดนี้นะครับเข้าจุดนี้นะเราจะเห็นว่าพอเข้าจุดนี้เสร็จเขาก็จะวิ่งผ่านที่รีเลย์1ตัวก่อนนะครับแล้วก็จะวิ่งมาที่อันนี้นะครับตัวนี้นะคอนเนคเตอร์ตัวนี้ครับคอนเนคเตอร์ตัวนี้ก็จะมีสีเหลืองสีแดงสีดำนะครับไอ้เหลืองเนี่ยก็คือไฟกระแสสลับครับอาจจะเป็นลายตรงนี้นะครับลายหรือนิวตันตรงนี้เข้าไปเส้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ครับไฟอีกข้างหนึ่งอันนี้สมมุติเป็นลายอันนี้สมมุติเป็นนิวตันนะตัวลายนี่ก็จะผ่านไอ้เจ้าตัวรีเลย์ตัวหนึ่งเข้าไปนะครับแล้วก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับก็จะมี2ตัวนะมี2ด้านตรงนี้ที่ผมถอดออกเนี่ยประมาณนี้นะเอาเห็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับพอลายแล้วก็นิวตันเขาต่อกันตรงนี้นะครับอันนี้นิวตันต่อตรงนี้นะครับก็จะวิ่งมาถึงตรงนี้ก็วิ่งมาที่สายสีเหลืองนะครับจากนั้นก็จะวิ่งออกมาสายสีแดงหรือสีดำตรงนี้นะครับวิ่งเข้าไปตรงนี้วิ่งไปที่หม้อเจ้าตัวคาปาซิเตอร์นะครับประมาณนี้นะงั้นวิธีทดสอบเจ้ารีเลย์2ตัวนี้เนี่ยรีเลย์2ตัวนี้มีปัญหาครับอาจจะมี1ตัวหรือ2ตัวแต่ผมได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานอยู่1ตัวเรามีรีเลย์อยู่1 2 3มี3ตัวนะครับตัวนี้เป็นซอฟต์สตาร์ทนะตัวนี้เป็นลายตัวนี้เป็นนิวตันเขาจะใช้2ตัวนี้ตัดต่อกันนะครับคราวนี้เราจะทดสอบด้วยวิธี2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือเป็นวิธีที่จะอันตรายหน่อยก็คือเราต้องต่อไฟเข้าปกติครับต่อไฟเข้าปกติจากนั้นเปิดครับเปิดเสร็จเนี่ยเราใช้โอห์มมิเตอร์วัดตรงนี้ครับวัดตรงนี้นะวัดตรงนี้กับตรงนี้ถ้าดังปี๊ดขึ้นมานี่แสดงว่ารีเลย์ตัวนี้ไม่เสียครับแล้วก็ใช้โอห์มมิเตอร์วัดตัวนี้ครับกับตัวนี้นะครับดังปี๊ดอีกตัวนี้ไม่เสียครับประมาณนี้นะแต่เราจ่ายไฟเข้ามาปกติครับจ่ายไฟเข้ามาปกติเลยเราถอดตัวนี้ออกก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะตรงนี้มีไฟ220โวลต์นะตรงนี้มีไฟ220โวลต์เข้ามานะครับถ้าเราใช้โอห์มมิเตอร์ค่อมตรงนี้นะครับระเบิดจะระเบิดนะแต่ถ้าใช้โอห์มมิเตอร์ค่อมตรงนี้เมื่อเขาต่อถึงกันเขาก็ดังปี๊ดเท่านั้นเองครับไม่ระเบิดนะแต่เราเช็คก่อนว่าลายตัวไหนเข้าตัวไหนกันแน่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องก่อนมาทดสอบกันครับเดี๋ยวจะปล่อยไฟ220โวลต์เข้าตามปกตินะวิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงนะครับก็ต้องใช้วิธีทดสอบแบบนี้นะครับถึงจะรู้ว่ารีเลย์ตัวไหนทำงานได้หรือทำงานไม่ได้นะครับเราต้องทดสอบในวงจรแบบนี้นะครับตอนนี้ผมใช้โอห์มปี๊ดนะโอห์มปี๊ดนะครับผมจะบิดมาที่โอห์มปี๊ดนะแบบนี้นะโอห์มปี๊ดนะครับอย่างนี้นะจะดังปี๊ดขึ้นมาแต่ถ้ายังไม่แน่ใจนะยังไม่ได้เอาตั้งโวลต์ตรงนี้ก่อนนะตั้งโวลต์ตรงนี้ก่อนลองดูครับเปิดแล้วนะฟังเสียงพัดลมนะครับ3 2 1มีไหมพัดลมผมไม่ได้ต่อตอนนี้เปิดปั๊บได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานอยู่ครั้งหนึ่งนะลองดูครับลองวัดแรงดันดูนะถ้าถูกเส้นเขาจะไม่มีแรงดันขึ้นเนี่ยอธิบายยังไงดีลองดูนะอันนี้ผมต้องเก็บกล้องมาหน่อยนะอันนี้เช็คก่อนครับเผื่อเราใช้โอห์มมิเตอร์วัดลายกับนิวตันตรงนี้มิเตอร์เราจะระเบิดครับจะระเบิดนะเราต้องเช็คว่าไอ้ตัวนี้หลักเนี่ยต่อมาถึงนี่ไหมหลักเนี่ยต่อมาถึงนี่จริงไหมนะครับลองดูนะลองดูตรงนี้ผมวัดคอมเข้าไปวัดโวลต์นี่แหละครับได้0โวลต์นะตรงนี้ได้0โวลต์เนี่ยได้0โวลต์ครับแล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้ไม่ได้0โวลต์นะแสดงว่าหลักนี้กับหลักนี้เป็นลายแล้วก็เป็นนิวตันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดูที่มิเตอร์ผมนะดูที่มิเตอร์ผมก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวผมจัดมุมกล้องก่อนนะครับคือวิธีนี้ผมจะใช้เจ้าตัวโอห์มปี๊ดนะครับโอห์มปี๊ดอย่างนี้นะวัดอย่างนี้ครับถ้าวัดถูกต้องตัวนี้เขาจะวิ่งตรงไปหาตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราวัดผิดเขานี้ถ้าเราจับผิดเราดันไปวัดตัวนี้กับตัวนี้ถ้ามีไฟมันมิเตอร์เราจะเสียนะครับเราก็เลยลองด้วยกระแสตรงก่อนวัดแรงดันก่อนวัดแรงดันวัดอย่างนี้ก่อนวัดไฟสลับก่อนนะครับลองดูนะเปิดปื๊ดขึ้นมาเปิดแล้วรีเลย์ทำงานตัวหนึ่งนะถ้าผมจับอย่างนี้เนี่ยครับสังเกตแรงดันมิเตอร์จะเป็นศูนย์มิเตอร์จะเป็นศูนย์เพราะเขาเป็นเส้นเดียวกันครับเป็นเส้นเดียวกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ผมจับไปเส้นนู้นเส้นนู้นนะครับเนี่ย229 โวลต์ทันทีเลยตัวนี้เหมือนกันนะตัวนี้ถ้าตัวนี้เขาจะวิ่งมาตัวนี้ครับอันนี้คือตัวนี้กับตัวนี้เขาเส้นเดียวกันเนี่ยเขาได้เป็นศูนย์ครับแต่เมื่อไหร่จับตัวเนี้ยจะเกิดเป็น220 โวลต์ทันทีถ้าเอาโอห์มมิเตอร์วัดคอมตัวนี้กับตัวนี้มิเตอร์เราจะเสียฟิวจะขาดจะระเบิดตุ้มอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเราวัดถูกเส้นนะวัดถูกเส้นอย่างนี้นะเนี่ยคือศูนย์นี่คือ0 โวลต์นะ AC นะ0 โวลต์แต่วัดตรงนี้ไม่ได้เนี่ยถ้าวัดตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการเช็คก่อนเราจะใช้ถูกไหมเนี่ยโอเคตัวนี้ต่อตัวนี้นะตัวนี้ต่อตัวนี้คราวนี้เหมือนกับอย่างนี้ครับอันนี้คือไลน์นี้คือนิวตันนะผมเอาไลน์กับนิวตันเข้ามาอย่างนี้เนี่ยได้229 โวลต์นะเมื่อไหร่ที่ผมวัดเป็นโอห์มหรือว่าเป็นโอห์มปี๊ดเนี่ยผมจิ้มอย่างเงี้ยมิเตอร์จะระเบิดเลยครับเราโอห์มไปวัดโวลต์นะถ้ามิเตอร์ถ้าเข็มถ้าอะไรระเบิดก็ระเบิดไปเลยมันเราจะวัดโอห์มมิเตอร์ไลน์กับนิวตันไม่ได้แต่เราวัดตัวนี้ได้วัดโอห์มมิเตอร์ตรงนี้ได้วัดโอห์มว่าตัวนี้นะครับตัวนี้คือไลน์ตัวนี้คือนิวตันวิ่งมาปั๊บเขาจะวิ่งเข้าตรงนี้ถ้ารีเลย์ทำงานจุดนี้กับจุดนี้จะต่อถึงกันจะเป็นเส้นเดียวกันก็จะดังปี๊ดอย่างนี้ลองดูครับจะดังไหมลองดูนะมิเตอร์ผมพังไหมเนี่ยตัวนี้ไม่ดังครับตัวนี้137 โวลต์37 โอห์มแสดงว่ารีเลย์ตัวนี้เสียครับรีเลย์ตัวนี้มีปัญหานะลองดูนะเนี่ยดังไหมไม่ดังแต่เมื่อไหร่ผมไปแตะตรงนี้ได้ไหมไม่ได้เหมือนวัดคอมอย่างนี้นะครับลองดูดีๆนะลองดูคลิปนี้ดีๆตัวนี้ครับผมวัดโอห์มนะวัดโอห์มปี๊ดนะโอห์มปี๊ดถ้าวัดถูกจะดังอย่างนี้หมายความว่ารีเลย์ตัวนี้ทำงานครับลองดูตัวนี้กับตัวนี้ดังทำงานไหมเนี่ยครับทำงานนะพอรู้เรื่องไหมครับผมพยายามอธิบายนะคือเส้นนี้เขาจะวิ่งผ่านรีเลย์แล้วก็จะมาต่อตรงนี้ก็คือเป็นเส้นเดียวกันก็เหมือนกับเราวัดสายไฟครับวัดสายไฟวัดเส้นเดียวกันเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนมาดูตัวนี้ผมอธิบายอีกรอบนึงเนี่ยสายไฟผมมีสีดำกับสีแดงถ้าผมวัดโอห์มนะผมวัดโอห์มสายเส้นเนี้ยมันเป็นไฟ220 โวลต์ถ้าเอาโอห์มมาวัดแบบนี้อันนี้คือไลน์อันนี้คือนิวตันระเบิดทันทีครับมิเตอร์ผมระเบิดนะผมวัดไอโอห์มปี๊ดอะไรเนี้ยตุ้มเลยแต่เมื่อกี้ผมวัดก็คือว่าเขาวัดเหมือนวัดเส้นเดียวกันอย่างนี้ครับเนี่ยวัดเส้นเดียวกันอย่างเงี้ยคุณอยู่คนละจุดนะถ้าเขาต่อถึงกันก็จะดังอย่างนี้ครับแต่ถ้าเขาต่อไม่ถึงกันก็จะลักษณะอย่างนี้ก็ไม่ดังอย่างนี้ครับก็ไม่ดังนะแต่เนี่ยคือเส้นเดียวกันเขาผ่านสวิตช์ครับผ่านสวิตช์1 ตัวพอผ่านเสร็จก็จะต่อปื๊ดแต่เมื่อกี้วัดแล้วตัวเนี้ยได้100 กว่าโอห์มแสดงว่าไม่ทำงานรีเลย์ไม่ทำงานแล้วผมใช้โวลต์มิเตอร์วัดทำไมใช้โวลต์มิเตอร์วัดทำไมตรงนี้นะวัดทำไมก็ตัวนี้เขาคือไลน์เขาคือนิวตันครับอยากรู้ว่าที่เราจะวัดเนี่ยมันเป็นไลน์กับนิวตันไหมถ้าเป็นเขาจะขึ้น220 โวลต์แต่ถ้าไม่เป็นเขาจะขึ้น0 โวลต์ประมาณนี้นะลองดูใหม่ครับลองดูใหม่นะผมย้ำอีกรอบนึงวิธีนี้จะอันตรายสำหรับมิเตอร์ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวนี้วิ่งมาต่อตัวนี้จริงไหมตัวนี้วิ่งไปต่อตัวนี้จริงไหมถ้าตัวนี้วิ่งมาต่อตัวนี้เราเกิดไปวัดตัวนี้กับตัวนี้ก็จะระเบิดลักษณะนี้ผมก็เลยวัดด้วยโวลต์มิเตอร์ก่อนวัดไฟเส้นเดียวกันเขาจะไม่ขึ้นครับลองดูนะตรงนี้นะอันนี้คือเส้นเดียวกันเนี่ยเส้นเดียวกันครับก็เหมือนกับเราวัดตรงนี้ไอ้สีขาวๆเนี่ยเดี๋ยววัดอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ขึ้นเพราะมิเตอร์มันอยู่ด้วยกันครับเมื่อไหร่ที่วัดเส้นนี้กับสมมุติเส้นนี้เส้นนี้กับเส้นนี้มันต้องขึ้นถ้าเราวัดโอห์มมันก็จะตุ้มเพราะว่าเราเอาโอห์มมิเตอร์เนี่ยไปวัดแรงดัน
ลองดูนะอันนี้คือไฟ1เส้นอันนี้คือไฟ1เส้นวัดปั๊บขึ้น220โวลต์เนี่ย229โวลต์นะครับเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนมาเป็นโอห์มมิเตอร์แล้ววัดอย่างนี้ตุ้มประมาณนี้นะแต่เส้นนี้ครับเส้นนี้เขาไม่ได้วิ่งไปนู่นเขาไม่ได้วิ่งข้างในเขาวิ่งมาตรงนี้ครับเขาวิ่งมาตรงนี้ก็เลยได้แรงดัน0โวลต์แต่ตัวเนี้ยเขาวิ่งมานี่ก็เหมือนกับเราวัดตรงนี้เนี่ยได้220โวลต์ครับตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็วิ่งมาตรงนี้ครับได้220โวลต์ถ้าวัดตรงนี้ได้220โวลต์ถ้าโอห์มมิเตอร์วัดแบบนี้ก็ตุ้มครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเส้นนี้ไอ้หลักเนี่ยกับหลักนี้เขาต่อกันต่อผ่านรีเลย์ตัวนี้ต่อนะครับไอ้หลักเนี่ยก็จะต่อผ่านรีเลย์ข้างในแล้วก็ต่อตรงนี้นะครับมันผมเลยวัดผมดูแล้วผมเลยวัดโอห์มปี๊ดครับโอห์มปี๊ดนะผมวัดโอห์มปี๊ดตัวนี้จะวิ่งมาต่อตัวนี้นี่ครับแต่ไม่ขึ้นครับเขาไม่ปี๊ดเพราะว่าเขามีความต้านอยู่136โอห์ม136โอห์มนี่มาจากไหนมาจากดีเคาซิ่งมาจากไอ้ตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือวงจรซอฟต์สตาร์ทตัวนี้แหละที่ทำให้ขึ้นโอห์มอยู่แต่ตัวนี้ไม่ต่อครับไฟเขาจะวิ่งผ่านตัวนี้ก่อนเนี่ย136โอห์มแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็วิ่งผ่านรีเลย์มาแล้วก็มาต่อตรงนี้ครับขึ้นไหมเนี่ยครับขึ้นนะปี๊ดเลยรีเลย์ตัวนี้ไม่เสียครับส่วนแล้วรีเลย์ตัวนี้เสียอันนี้คือวิธีการเช็คโดยแบบที่อันตรายหน่อยแต่แน่นอนที่สุดแต่เราต้องรู้ว่าเส้นไหนต่อเส้นไหนเขาวิ่งผ่านนะครับถ้าไม่รู้ก็ต้องไล่วงจรนะครับถ้าไม่รู้แบบผมก็ไล่แบบเนี้ยเอาโอห์มมิเตอร์มาวัดเอาโวลต์มิเตอร์มาวัดดูนะครับมันจะทำให้มิเตอร์เราวัดผิดใช้เข็มได้ไหมเข็มได้ครับเนี่ยเข็มนะเนี่ยใช้เข็มนะผมวัด R คูณ1นะ R คูณ1นะครับเข็มนะเอาเข็มนะวัดเลยนะลองดูครับขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยถ้าเขาต่อกันจะขึ้นไฟแดงนะจะขึ้นไฟแดงตรงนี้เปิดเลยนะเปิดปื๊ดเข้าไปผมตั้งโอห์มมิเตอร์ R คูณ1แล้ววัดไฟ220โวลต์จิ้มตรงนี้มิเตอร์ผมตุ้มทันทีครับเพราะว่านี่คือแรงดัน220โวลต์แต่ตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ไม่ใช่แรงดันนะเขาเป็นเส้นเดียวกันมันเส้นเดียวกันกับเราก็เหมือนกับเรามิเตอร์จิ้มตรงนี้เนี่ยจิ้มหลักนี้ครับจิ้มหลักนี้ลุกขึ้นไฟแดงเนี่ยว่าเป็นหลักเดียวกันจิ้มหลักนี้ก็เป็นหลักเดียวกันเพราะเราไม่ได้วัดแรงดันครับเมื่อไหร่ที่จิ้มคู่ไปอย่างนี้ตุ้มครับเนี่ยวัดแรงดันเราไม่ได้วัดแรงดันครับเราวัดโอห์มมันเหล็กมันเป็นเหล็กด้วยกันเนี่ยเหล็กด้วยกันเหล็กตัวนี้ครับเหล็กตัวเนี้ยวิ่งผ่านรีเลย์แล้วก็มาถึงหลักตรงนี้เนี่ยครับแต่ไม่ขึ้นสีแดงเพราะเขาไม่ได้ต่อรีเลย์ไม่ทำงานครับก็เลยไม่ขึ้นแดงแต่ตรงนี้มันขึ้นเนี่ยสักเน็ตได้0โอห์มนะเนี่ยไม่ขึ้นครับตัวนี้แหละครับตัวนี้วิ่งผ่านรีเลย์เหมือนกันครับผ่านรีเลย์ตัวนี้แล้วก็ไปที่หลักนี้ครับตุ้มไหมเนี่ยไม่ตุ้มครับลักษณะนี้นะขึ้นแดงเลยรีเลย์ตัวนี้ทำงานได้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ผมเอาตัวนี้จิ้มตรงนี้แล้วก็วัดตรงนู้นตุ้มครับตัวนี้ก็ตุ้มประมาณนี้นะไอ้ตัวนี้ก็ตุ้มนะครับเพราะว่ามีแรงดันไฟ220โวลต์ตรงนี้แต่เมื่อไหร่ที่ผมวัดแค่หลักนี้หลักเดียวครับเนี่ยวัดอย่างเงี้ยยังไงก็มีตุ้มเพราะแรงดันมันไม่ครบวงจรครับอันนี้ก็ไม่ครบครับเนี่ยไม่ครบนะปรับมาครับปรับมาเป็นวัดแรงดันครับอันนี้วัดแรงดัน AC ด้านนี้นะเนี่ยผมต้องหาก่อนว่าตัวนี้วิ่งมานี่จริงไหมลองวัดตรงนี้ปึ๊ดขึ้นนะครับเนี่ย220โวลต์นะขึ้น200นะครับตัวนี้วัดตัวนี้ขึ้นไหมถ้าขึ้นแสดงว่าตัวนี้เป็นไลน์ตัวนี้เป็นนิวตันตัวนี้ไม่ขึ้นครับวัดด้านนี้ขึ้นเนี่ยวัดด้านนี้ขึ้นนะวัดตรงนี้ครับวัดตรงนี้ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะวัดตรงนี้ขึ้นไหมขึ้นเนี่ยครับถ้าเปลี่ยนเป็นโอห์มมิเตอร์วัดตรงนี้กับตรงนี้ก็ตุ้มนะครับลองไปไล่ดูนะลองไปทบทวนดูนะครับคราวนี้เรารู้แล้วดีเลย์ตัวนี้เสียนี่คือวิธีการวัดวิธีที่1ครับวิธีที่1นะถ้าจะเขียนเป็นกระดาษเผื่อจะงงกันนะครับวิธีแรกนี่ก็อันตรายนิดนึงนะครับถ้าเราไม่เข้าใจว่าตรงไหนเป็นไลน์ตรงไหนเป็นนิวตันนะครับก็จะทำให้มิเตอร์เราระเบิดนะแล้วก็ผมมีอยู่2เส้นมีอยู่2เส้นนะ2เส้นอันนี้คือไลน์อันนี้คือนิวตันผ่านสวิตช์ก็คือรีเลย์นะสวิตช์ก็คือรีเลย์อันนี้ S1 อันนี้ S2 ตัวนี้คือมิเตอร์ผมนะโอห์มมิเตอร์นะ
ผมเอาโอห์มมิเตอร์มาจับขั้วนี้แล้วก็เอาโอห์มมิเตอร์มาจับขั้วนี้นะครับเนี่ยตามรูปเลยนะอันนี้อาจจะเป็นขั้วบวกขั้วลบอย่างนี้แดงดำนะครับเอาไว้ชัดเจนวัดโอห์มมิเตอร์แดงกับดำวัดตอนนี้มันมิเตอร์มันก็จะไม่ติดก็จะเป็นแดงเมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟออนเข้ามาเปิดปั๊บอย่างนี้ครับมิเตอร์ผมก็แดงขึ้นแล้วถ้าผมเกิดย้ายสายเส้นนี้มาล่ะเอาสายเส้นนี้มาเข้าตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็ต่อกันอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นการวัดไลน์แล้วก็นิวตันเป็นวัดโวลต์ครับคราวนี้แต่เราใช้โอห์มระเบิดตุ้มเลยครับลักษณะนี้นะก็สรุปง่ายๆว่าเราวัดสายไฟเส้นเดียวกันก็เลยไม่ระเบิดครับเนี่ยอันนี้คือไลน์เมื่อไหร่ที่ใช้โอห์มมิเตอร์วัดตรงนี้นะครับมันเป็นเส้นเดียวกันครับเส้นเดียวกันก็เหมือนกับวัดที่หัวน็อตเลยครับก็เลยไม่ตุ้มประมาณนี้นะวิธีที่2ครับวิธีที่2ก็คือผมจะต้องถอดบอร์ดออกมาวิธีนี้แนะนำเลยนะครับแต่ก็ต้องใช้เครื่องมือนะโอเคครับมาต่อกันนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่2นะที่จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับแต่ก็ต้องมาทำความเข้าใจในส่วนของวงจรกันหน่อยนะครับสายสีดำสีแดงนี่คืออะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคราวนี้ตรงนี้คือรูปร่างหน้าตาทั้งหมดของบอร์ดไฟ300นะครับก็จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยชุดนี้นะครับชุดนี้จะเป็นวงจรซอฟต์สตาร์ทที่เขาเรียกทั้งหมดนะชุดนี้เป็นวงจรซอฟต์สตาร์ทนะครับจะมีหน้าที่ก็คือจะต่อไฟไลน์นะครับไลน์หรือว่านิวตันตรงนี้นะตรงนี้เป็นไฟ AC เข้ามานะครับตรงนี้เป็นไลน์ตรงนี้เป็นนิวตันพอจากนั้นนะครับไลน์ตรงนี้นะครับเขาจะวิ่งผ่านรีเลย์แล้วก็จะตรงมาที่จุดนี้นะครับจุดนี้นะสังเกตดูนะที่โอห์มมิเตอร์ผมนะครับถ้าผมเช็คอย่างนี้ก็ยังจะไม่ต่ออะไรเนี่ยยังจะไม่ต่อนะครับเพราะว่ารีเลย์ยังไม่ทำงานนะจุดนี้เป็นจุดนี้เป็นนิวตันนะครับนิวตันก็จะมาวิ่งมาแล้วก็ต่อตรงนี้นะครับแล้วก็จะวิ่งต่อขึ้นไปที่ไดโอดบิดประมาณนั้นนะแต่การที่รีเลย์ตัวนี้จะทำงานได้เขาก็จะอยู่ที่วงจรนี้ก่อนวงจรนี้ก็จะเป็นไฟ AC เข้ามาครับประมาณสัก40-50 โวลต์ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะหรือจะเท่าไหร่โดยประมาณนี้นะครับไฟกระแสสลับตรงนี้ผ่านหม้อแปลงเข้ามานะครับแล้วก็จะผ่านไดโอดบิดนะผ่านไดโอดบิดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณสัก4-50 โวลต์ครับตรงนี้อาจจะเป็นสัก18 โวลต์หรือเท่าไหร่โวลต์ก็ว่านไปนะจากนั้นครับชุดนี้จะทำไฟครับตัวนี้จะเป็น LM317T นะเป็นเบอร์ของเขาจะทำไฟออกมา24 โวลต์ครับตรงนี้นะตัวนี้เป็นภาคจ่ายไฟแบบลีเนียร์นะครับเป็นภาคจ่ายไฟแบบลีเนียร์ที่เป็นอาจจะมีเรกูเลเตอร์โดยใช้ ICLM ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟเข้าตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก300 โวลต์ครับประมาณ300 โวลต์เพราะว่า C 400 โวลต์อยู่ตรงนี้นะอันนี้คือ C ไม่ใช่สิ C 63 โวลต์ครับ C 63 โวลต์ต้องขออภัยนะจะมีไฟกระแสสลับเข้ามาผ่านไดโอดบิดจากนั้นก็จะได้อยู่ประมาณสักไม่เกิน63 โวลต์ครับอาจจะอยู่ประมาณสัก50 โวลต์ครับเจ้าไฟ50 โวลต์เนี่ยจะถูกปรับหรือว่าถูกเรกูเลตหรือว่าเราจะเรียกว่าถูกปรับก็ได้ถูกควบคุมแรงดันให้ออกอยู่ที่ประมาณสัก24 โวลต์24 ถึง 26 โวลต์โดยประมาณนี้ครับออกจุดนี้ครับจุดนี้ก็จะส่งขึ้นไปเลี้ยงที่แผงข้างบนคือแผงตั้งแล้วก็ไฟอีกส่วนหนึ่ง24 โวลต์ก็จะวิ่งผ่านชุดนี้ครับวิ่งผ่านชุดนี้มาควบคุมให้รีเลย์ทำงานส่งให้รีเลย์ทำงานครับมันเวลาการทดสอบวิธีง่ายสุดก็คือปลอดภัยสุดคือเราใช้ไฟ24 โวลต์ตรงนี้ป้อนเข้ามาตรงนี้เลยแล้วก็จะมีไฟมาทำให้รีเลย์ตัวนี้ทำงานครับจุดนี้เราไม่ได้ทดสอบเพราะว่าเราทดสอบไปแล้วมีไฟออกมาจากจุดนี้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องทดสอบไม่ต้องหาไฟ24 โวลต์ไฟกระแสสลับตรงนี้มานะครับมาป้อนให้ให้เสียเวลานะคราวนี้ต่อกันครับเราจะรู้ได้ไงว่าบวกลบเขาเขียนบวกไว้ตรงนี้นะครับไม่ยากนะเขียนบวกเขียนลบหรือไม่ก็วัดตรงนี้เทียบกับกราวตรงนี้เทียบกับคาปาซิเตอร์ครับเนี่ยนี่ก็ลบวัดเทียบกันเลยก็จะดังปี๊ดขึ้นมานะครับส่วนที่เหลือเป็นขั้วบวกนะตอนนี้ผมจะจ่ายไฟประมาณสัก24 โวลต์เข้ามาครับฟังเสียงรีเลย์นะฟังเสียงรีเลย์ก่อนจะมีเสียงรีเลย์ทำงานนะครับเอา3 2 1เนี่ยเสียงรีเลย์ทำงานประมาณ2 ตัวคลิปประมาณนี้นะครับรีเลย์ทำงานแล้วครับรีเลย์ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยตามที่เราวัดเมื่อกี้ก็คือเจ้าตัวนี้ไฟจะวิ่งผ่านรีเลย์ตรงนี้แล้วก็มาต่อตรงนี้ครับวัดที่โอห์มมิเตอร์เราดูที่โอห์มมิเตอร์ก็ได้เท่าเดิมประมาณ138 โอห์มตัวนี้รีเลย์ไม่ทำงานถ้ารีเลย์ทำงานจะเป็นลักษณะนี้ปี๊ดขึ้นมาเป็น0 โอห์มเนี่ยครับเป็น0 โอห์มนะตัวนี้ได้130 กว่าโอห์ม130 กว่าโอห์ม
เพราะว่าชุดซอฟต์สตาร์ททำงานครับชุดนี้ทำงานนะประมาณนี้นะครับผมลองปิดแล้วเอาไฟออกดูจะเป็นยังไงปิดเสร็จแล้วนะปิดละไฟออกละตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ไม่มีตรงนี้ได้0 โอห์มแสดงว่ารีเลย์ชุดนี้เป็นซอฟต์สตาร์ทครับเขาจะวิ่งผ่านไฟชุดนี้ออกมาด้านนี้ครับด้านนี้ให้ทำงานได้ประมาณนั้นนะก็เราจะตรวจวงจรเราจะตรวจตัวนี้ไปด้วยครับตัวนี้ทำงานแล้วรีเลย์ทำงานแล้วปึ๊ดได้140 โอห์ม138 โอห์มนะรีเลย์ตัวนี้ได้0 โอห์มฟันธงครับสรุปแล้วรีเลย์ตัวนี้เสียตัวนี้นะเราก็เปลี่ยนตัวนี้ออกนี่คือวิธีการเช็คตัวเป็นวิธีที่2ครับเป็นวิธีที่ง่ายจับตรงไหนได้หมดเลยไม่ดูดไม่ช็อตอะไรนะครับแล้วก็เซฟมิเตอร์ด้วยถ้าไม่เข้าใจในหลักการมิเตอร์เราก็อาจจะเสียหายได้นะครับคราวนี้ผมจะเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้ออกนะโอเคครับหลังจากที่เปลี่ยนเจ้าตัวรีเลย์ไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้ตัวเดิมนะหน้าตาลักษณะคล้ายๆกันนะครับ40 แอมป์นะครับที่ผมใส่เข้าไปใหม่นะครับลองดูคราวนี้เราก็เปิดไฟเข้ามาทำงานแล้วนะครับโอเคลองวัดดูนะครับวัดตัวนี้นะ0 โอห์มนะครับตัวนี้นะจากที่138 โอห์มนะครับจะได้เท่าไหร่ได้2 โอห์มนะครับประมาณ2 โอห์ม0 โอห์มแล้วนะเนี่ยประมาณนี้นะครับก็ถือว่าทำงานได้เรียบร้อยนะครับตัวนี้0ก็จะมีความต้านทานหน่อยๆด้านนี้นิดๆหน่อยๆไปนะครับทำงานเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็จะนำไปประกอบแล้วก็ติดตั้งนะครับ